ยาไข่นาก็อูของรังเทสนวาอูอะมามวยเรของรังอูก็พ้นจากก็ง่ายอูอมิวยองทะคุมครั้งเราก็บ่าไอเทเสียมุนมงไกรกาจอมไอดะสิก็หลักๆไล่ๆก็บ่าไอเสียโบเทงกุบมโนมงเธอไอ้ซ้ำเทตุ้นนองมาตีจอมไอดะแต่ส่วนเสียโบเทมโนเพจอมครั้งงูนะของรังอูก็เสียจังก็กนาปรวยนำสันเจนเทชนี้สกูจ่าสจอมไอมาจ่อตุ้นนองมาตีจอมงาไอเรไอดะแต่ส่วนคุมครั้งก็บ่าไอทังกาจอมไอเทชิงกังชิงวังมงรองไอมาจ่อชีเพอูนีมาคราก็ไกรเครดิตคงก็จ่อนะอูข้อคำสไตล์ตามไอดะชิงเรชีเพอูข้อคำอารองอายาตังได้สตามีชาโนนะยังเชียสุนสกายกามอนซ้ำเทไลอักยังยงใครใช้มัดไว้ดะเชียมปูนาวุนจีวุนกังดูกีสลังนี้เพอเครอูกจีนี้เพมงชริมชมาเรนะเชียมิดครชดังนะใส่จุบอุบชาวไว้ดะแต่มาเจ้าอูกจีกปายองก็ชีเพมิดมจีไอเทข้อคำอายาก็นะจะขัดเก้านาลำมิดมาไอดะใบนามิดกลูกบานาสระชวังมิดทำละดาไออูขอคำนันใบตังล้านามตูกตาลำมจีชิมคุณนะขอคำละตาสันคอมตีเพลกูพอดาไซดะแต่คอมตีสลังนี้ก็ฉันเทเพลิจสสามไอเทมเรนอาคิงเอเตนรำนาครามิดซนมารำอยู่มาไอเรติมชิงกังร้องไอเจ็ดไอจอมไออูใครเรียมาไอมาจ่อรำละตาอยากตัวมาไอดะและนี้มีท่าแต่คอมตีสลังนี้ก็นมามีเพมิดรวยเทมาสันมาเย็นแต่ไม่เรียอุกจีสุมรามีเพสกาดานาสุนัยดะนั้นเทมิสุสลังนี้ยองเจไซเทมเรนแต่คงรังอูชาอันเทอขอคำกุลงาดิ่งยังก็เลยได้ติมอันเทงุยเปียวสิบสาไอเทงาลูนาเร่เรานาก็อันเทมาสันมาเย็นแต่ไม่เรียอูอมิวกจีเนียมาดูใครนั้นคริสสังพาเร่แต่มาจ่อนั้นเทคุณาก็ได้เพมาทางขอคำก็เลยยังทับทุกมนุษย์นาเพพาจีจ่อไอเทนั้นเทมูมาดาระสรองไอลำเพมงตังมาดุนเรีดงูสุนัยดะแต่สุดเลยโอ้จะทุ่มจุดก็ตรงง่ายกจีติกทุ่มไออูจิงคิดละก็รถจับนะเชอันเทอมิวติงเพเวออนสิงกอนลูนาก็อูยันสินว่าง่ายเพชาง่ายมุงง่ายโลงูนาสุนดัดแต่สุดเลยกะอูนี่ง่ายพังง่ายมงรถนามาติสโตมาไอดะแต่ส่วนอูกจีนี่ยองไกรนั้นสรองมาติสโตไออูยันสินว่างูเอก็คงรังอูเทชิงโดอยู่ยังไกรนั้นกจีกตุนไอช่างกาคุมติงอัจจังสันเรนาใครจอมละไออูเรมจ่อพาชิงกังชิงวังมุงชิก็ง่ายดะไรติมเตซอนจาลำอยู่ยังเชยูกจีนาซอนไรติมขอคำแต่กิงไออสัมนิงจาลุลง่ายเพชีเทตุดนองนี่เทปไอคุณนะก็นอนอยู่ไออูกจีกบายองก็ชิเพกุงกาชิกรอมาไอดะสินว่าอูหลักไลลำนี้ก็พานีเรอีง่ายังนับบัดละไงกุมร้องไรตุ้มมิดโจมิดตับไอมิดร้องไอชาสคริปชันแนมไอมิดมาสาร้องไอดะนับบัดคองเราก็บ่าไอนี่เพคงกาเจไอจนคริตเนมไอมาสันมาเย็นเรไอนี่เพมาสันดุมละมามิดมงชิก็ง่ายดะนับบัดมาซุมกลางไอกากลุยจนไอชาซีมินีไอเทกางวีกาเปียวมงเจสกาไอดะนับบัดมลีจาลัมกุบอากาเทกาชิเปียวไอชาเรชามาสันมาเย็นแต่ไม่เรไอนี่เพกุนโจสันดุมไอเทกจานันตัดตุดกรุมมาสันดุมเจไอดะนับบัดมังากรามกาเดตามลู่ตามชาตินะกนิงเรชันเทงาปรานาเพยองเทตุดนองจครุบบองบันนะยองอากิวราเพมาดุงดาอคักลาจีไอวามงเรไอดะนับบัดกรุเชียอินเซนออยลิกงวยอินเซนเพนายอูชิกูอามิดมสินกรอระวังทะกะเดมจิบกรอครุมนะกะเท้ากะทับเรไอนี่ยองไรติมงเพียนมาจันอามาจอมิดรู้มิดอยากจำเจ้าจำโคนี่อิงกรีรู้อยากกินตุดโคสีไอนี่ยองเพไรติมงกุนโจเลชลันจบรันมิดมไรอาซัมนิงจานิงนันเพมงลูลาชงวนลูไอวาเรมาจอขอคำนันแต่กิงไออูเรงูนามูมตามาไอเรไอดะแต่ส่วนชากุมเชมไออูขอคำคงรังอูครัสุมนาสระชวังมิดกบายอูยันสินว่าขอคำใบกะไลเอชเลยอูมิวกจีเนียปรัดโกทอมพังปรัดติงซาธานีฐานะมิดงวยมิเปียวซิมซะซะงาลูมัดไอดะได้มามวยก็มวยนะจีเวจีวานี่เพเกรกสังชิงรันโจนะแต่นี้เป็นนาเพตอครอมิถวยได้หลักหลายมามวยละไงมีเรดะ